สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำน้ำตาลเคี่ยวจะเอาไว้ทำยำหรือเมนูอื่นๆก็ได้เลยนะคะก่อนอื่นให้เตรียมน้ำตาลปี๊บ300 กรัมน้ำมะขามเปียก3 ช้อนโต๊ะน้ำ50 มิลลิลิตรน้ำปลา5 ช้อนโต๊ะแล้วเรามาทำกันเลยค่ะให้ใส่น้ำตาลปี๊บตามด้วยน้ำเปล่าน้ำมะขามเปียกและน้ำปลาลงไปจากนั้นเปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนอ่อนและเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะน้ำมะขามเปียกที่ใส่ลงไปจะช่วยให้น้ำตาลเคี่ยวไม่ตกผลึกเวลาเราเก็บใส่ตู้เย็นค่ะให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีต้องเคี่ยวจนกว่าจะเดือดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลเคี่ยวจะเสียง่ายและเก็บได้ไม่นานแล้วก็การเคี่ยวจะช่วยทำให้กลิ่นมะขามเปียกลดลงด้วยค่ะตอนเอาไปทำยำหรือเมนูอื่นๆกลิ่นมะขามเปียกจะได้ไม่โดดจนทำให้อาหารเสียรสชาติค่ะพอเดือดแล้วก็ลดไฟลงแล้วเคี่ยวต่อจนกว่ากลิ่นมะขามจะหายไปค่ะพอพักไว้ให้เย็นแล้วน้ำตาลเคี่ยวของเราก็จะข้นขึ้นอย่างนี้ค่ะจากนั้นตักใส่ภาชนะเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำตาลเคี่ยวของเราง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะถ้าใครทำร้านอาหารแล้วอยากได้น้ำตาลเคี่ยวสีสวยๆก็ให้เอาลงเครื่องปั่นสักแป๊บหนึ่งนะคะสีจะออกมาสวยเหมือนคาราเมลเลยล่ะค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย